รุนแรงเลยอายุใต้ฝุ่นบักเกียวเด้อจะมาทางนี้แล้วเขาอยู่เขามากูเดินมาบักละจะมาทางนี้กินเขาอยู่โอ้ตายแล้วพี่น้องคอยลิ้นสากนะคะทำพี่นั่งเอามาเบิดตัวคนเบิ้งนี้ตาแต่ว่าบ่มีสั่นน้องเล็กสากมันทำไมจะกี้ลิ้นสากก็ว่ามันเอาอันนี้แล้วที่พ่อเราเฮ็ดกับนี่ไงเราเฮ็ดลิ้นสากก็ไม่จะเอาล้ำอ้อยนี่แหละเอามาให้มานะสากเราล้ำน้ำอยู่นี่จับถนัดมือแล้วค่ะก็ดีเลยสากประมาณนี้แหละสากก่อนพี่ดอกโอ้จะเป็นทุกข์เป็นยากหรือหมดสากมานะอ้อยบานดีเยอะเลยอันนี้มันล้ำว่าไงปันไหนเพราะว่าอ้อยมันใหม่ไปแล้วมันเป็นอ้อยไฟใหม่นะจ๊ะโอเคพี่น้องนี่สากจำเป็นของข่อยเมื่อนี่ใส่แล้วกระทิมเลยค่ะหรือจะกินต่อก็ได้ลองเบิ่งพี่น้องโอ้พอดีมือเลยหาเฮ็ดแล้วกินข้าวเที่ยงวันนี้อยู่ให้อ้อยกับพ่อกับแม่เนาะจ้ะอยู่ไร่สุบินทั้งนี้ละสิเฮ็ดออมหนูกับตำบักหุ่งสลัดเอาเมนูตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องก็ต้องได้ซื้อยากลมแรงสิออมหนูเอาหมดออกไปหนูมันโตน้อยพี่น้องนี่ได้มา2 ตัวนึงน้องมันไปใส่แหวเด็กชายเกมไปใส่แหวได้ตัวน้อยๆนี่จ้ะที่แม่นหนูสิงตาสวดได้บ่จ้ะเนี่ยแต่ว่าก็สิมีวิธีเฮ็ดให้แบบว่าเฮากินอิ่มหลายคนเนาะค่ะก็คือพิเศษไปเลยมื้อนี้คือใส่บักหุ่งออมสูตรใส่บักหุ่งเนาะจ้ะกินหลายคนก็คือต้องฟักรสชาติของเนื้อหนูมันก็บ่ต่างกันหรอกค่ะกับหมูกับไก่แต่ว่าเขาก็มีรสชาติพิเศษของเขาอยู่ก็เลยสิใส่พวกนี่ละค่ะผักพื้นบ้านเขานี่ละอ้อมใส่ผักพื้นบ้านมีให้อ้อยมีหนูหาหนูอยู่ในให้อ้อยเขาก็มาประกอบอาหารกินแบบนี้แหละผู้บางคนก็ว่าเอ้าเจ้าคุณบ่ลองเอามาลาบเบิ้งเดี๋ยวสิลองลาบเบิ้งอยู่ดอกจ้ะก็บ่เคยกินจักเทื่อก็เลยลาบบ่เป็นแต่ว่าอ้อมนี่กินเรื่อยอยู่เดี๋ยวเลยละสากวันนี้สิฟานบักฮุ่งใส่ได้พี่น้องอันนี้เป็นบักฮุ่งบ้านนี่หน่วยป้อมๆนะจ๊ะนี่สิเอาอันนี้ละออมใส่หนูนะหน่วยนึงเลยอีกหน่วยนึงคือสิตำบักฮุ่งนะจ๊ะนี่อันนี้เป็นบักฮุ่งกรอบพี่น้องนี่ขั้นตำบักฮุ่งมันก็สิแซ่บเอาแบบเล้าๆเขานี่ละบ้านๆเขานี่ละจ้ะบักฮุ่งบ้านย้ายปลูกอีแม่แล้วปลูกมันก็สิบ่กรอบอันใดตำบักหุ่งบ่แซ่บมาใส่ออมหนูซะหนูมันนิดหน่อยให้จังไรนะพี่น้องก็ต้องอ้อมใส่ผักใส่หยังเนาะกินได้หลายคนก็ยิ้มแล้วเขาเยอะเลยจ้ะใส่ตะไคร้เนาะจ้ะดับความคาว
พิ่มความแซ่บมีเครื่องแผ่โลดซอยผักนะคะไอ้หนุ่มกรุงมากๆเลยเพลงของเทพีบ้านใบแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่งใส่ใบบักกูดกับพริกลูกโดดนะคะปรุงเนื้อน้ำเนี่ยรับรองบ่ขาวด้วยบัดอ้อมหนูมื้อนี้เนาะจะใส่ตะไคร้ใบบักกูดใส่บักฮุ่งใส่พริกสดใส่พริกแห้งใส่บักอีเลิศใส่อีตูลาวเนาะค่ะผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมแค่นี้ค่ะมีแค่นี้แหละปลาร้าใส่ปลาแดกน้ำเพราะว่าแกงอ่อมความมันน้ำมันต้องก็แซ่บๆด้วยนี่แหละนี่หมกเคี้ยวเลยแบบไปแล้วไปเต้คำปมกิโลไปน้ำตาร้านเขาแกงจุบน้ำมัน ซื้อนมมาสั่นเบิ้งสากอ้อยเนี่ยมันสิตำบักหุ่งแซ่บคือสากอีหลีบ่โอ้ยเงาเท่าใดแห่งดีตัวนี้เนาะสากหลับคารถเลยบ่ตายลูกข่อยกินน้ำบาดใช่ปะความเขาล้างอยู่คุณล่ะล้างอยู่กับใส่สูบน้ำอย่างนี้มองจอดได้แล้วมาดิลูกเกมเป็นยังไง น้ำไปซื้อน้ำคุมเปียกนาเรามันเป็นเนี่ยเปียกเงี้ยวๆน่ะเนี่ยทางไหนดีเนี่ยละครับสุดยอดค่ะโอ้กินข้าวปลามาเนี่ย
คนเลยมาเป้เข้ามาไอ้รุดมา เอาเข็มไปใส่ก่อนนะ ต้องหนีอยู่เลยกล้าขึ้นด้วยบัดเดี๋ยวก็ได้มาออก ข้าวบักลาไม่กินข้าวแล้วกินได้ป่ะ ได้เอง เอานั่งเข็มฮะ สดเอาแม่มาแม่ แค่บอกกิน เจ็บถึง แซ่บอยู่บ่ เรากินเนื้อร้อน สิบ่ขายอยู่บ่ นอนวะ น้อยบ่ นอนบอกก่อน น้อยเหรอแต่ผมจะรถบ่ซ้อมบ่ เขาก็ถอนหมอกมาฮะถอนแบบ มันฮ้อนเอาเที่ยงตะเบนมันตรงหัวพอดีพ่อบ่กินจ้ะ แม่ ตึ๊บอยู่ ฮะ กินข้าวแล้ว เอ้ย แรกมันกินจัง ดีจะไปขีดยาคนให้มันบ่เข้าไงวะ มาได้ครับอ้อมหนู แซ่บบ่ เจ็บอยู่นี่นะ จะบ่เคยกินมันบ่ ผมเคยใส่บอกก่อน เคยจะออมเลย อ้อมใส่กระเพราเนี่ยเลยนะ ใส่เดเบิร์ดเนาะรูดอายจริงมั้ยเนี่ยมันถึงของนี่ แป๊บปัก นี่เนี่ยถอนในเที่ย ใส่มือนี่บ่ได้ที ไหน เมื่อย ไงทำงานทำงานย้ำบ่อย เอาว่าแล้วเมื่อยไอ้รุดทำงานหนักเมื่อย ขา แล้วก็ไปปากบ่ออกจนสั้นหิวขาวจนสั้นพี่น้อง รถท้ากินเขาแล้วพี่ ง่ายเตี เดี๋ ย ยว ว นั้นเขาลูกเขาร้อย มันเขาลองเจ๊เบิด เจียวปื้อพุ่น กำลังเสียควันอยู่ เอ้ยนักแก่ซ้ำไหน ย้ำกินวะ กินเหล้าใส่น้ำตาลบ่ล่ะ เริ่มเดือดตัวนี้ นี่ไอ้รุดกินเหล้าใส่น้ำตาลไป กินเสมอ จะบ่ใส่น้ำตาลเด้ กินเสมอ เราใส่กินร้อย เอ้ยมันโดดไปแล้ว กินทุกวัน โอ้ แต่เลยออม เจียวโดด เจอลูกโดดเจอกับดัก ที่ช็อกโกแลตลามันปั้นผูกินช็อกโกแลตมันปั้นผู ล้มบอกว่า ลูกโดด นะ น้ำแก่บ่เห็น ลูกโดด ไปรีกันมันก็รัก เอ ผิ อ ด ต้ เนาะ กับเป้คำโปมนะฮะแล้วสิสดลูกโดด ไปรีไปเองก็รักผิดเนาะต้องกินให้เห็นต้องมารักผิด คักหอมผักหลายเนาะ แค่เลยออมหนูน้ำเปลี่ยนเนาะเวลาอันเศรษฐกิจพอเพียงมีอย่างก็กินอันนั้นละ เจ๊ปิ้งหนูทิ้งแซ่บๆดินั่นกิน มีเก่งทำไมกี้แม่เป็นผู้สาวกับปิ้งหนูทิ้งแล้วกินน้ำแซ่บแล้ว แซ่บกว่าหนูเลย ไปอันกู้มันเนาะ เจียมอันนั้นมันนี่ ไปกู้มันอ่ะโอ้อันปิ้งตะหนูทิ้งกันแล้ว อ้าว หนูทิ้งปิ้งตะหนูทิ้งแซ่บหลายกันลูกมันนะลูกเด้งๆอ่ะ แซ่บกว่าหนูใหญ่หนูทิ้ง แซ่บหนูทิ้ง มันกิน แล้วลูกไปตักย่างไปตักเอายุกระติกไป ไปอ้อยหนูนั่นหนูใหญ่บ่เขายิงหนูทิ้งมาปิ้ง ใส่มาละมันก็คืออ้อมขมเลยใส่ใบนะหยอดมันหน่อย อ้อมได้กระเดาดิ เบาๆก็ ก็ แซ่ แซ่ บบ เพื่อ ต้ น องล้มหัวกุดด้วยเปล่าล่ะ ตาย ถ้าแต่กินตัดไว้ไม่เป็นแล้วลงมาพูดแล้ว มาหาเขากันน่ะ แม่ห้อง ตายบัดนี้ถ้าเขาเขาหนีเบิดบัดนี้เก็บเด้อ พ บัด นั นี้ กงานตัดอ้อยไปน้ำล้มหมดเลย ที่เราเป็นจุดด้วยก็ไม่ล้มหัวกุด รุนแรงเลย อายุใต้ฝุ่นเอ้ย บักเกียวเด้อ จะมาทางนี้เนี่ยเขาอยู่ ล้มหัวกุดเห็นมาปะล่ะ จะมาทางนี้กินเขาอยู่ ที่เราเป็นจุดล้มบางทีนี่มึงเอ้ยตกบุกคนแล้วบ้านค้างก่อน มึงเล่นนะพี่พอดีไหมมึงเนี่ย
น้ำ โอ้ กาบหมูกาบไก่ น้ำหิว ไก่ลูกโดดคักบอกเป้อะ มันรักเผ็ด ต้อง นะ ถึงน้ำตาไหล ก่อนหนูนี่อีกสูตรหนึงเด้อแซ่บ อะไรป่ะ ได้ตัวใหญ่มากกว่าได้เนาะกว่าแต่ดอกผักกระเดาเนี่ยมันที่บ่ขม เจ้าขวายกินได้เดียวกลมจะเด็ด กว่าหนูแต่ผักกระเดาย่างแซ่บ เจ้าไม่หลายอ้อมได้ผักกระเดาคมอ้อม มาเลี้ยงผมจะมาอ้อยปานนี่แหละ ไม่ยอมมาละกันแล้ว เป็นเดือนแล้วมากล้าสุดคำใหญ่แล้ว มันเด่นหมูตัวมัน เว ขึ้น ลา นี่ ดอกมันน่ะต้นเวลาขาวเป็นปุ้มบักตึ๊บเล็กกระเดาอ่ะ ตัวนั้นหันมากินเลยไปลวกแล้วมาขึ้นน่ะ จัดให้เจ้ากินเมนูนี่ตีเนี่ยหิวเขาอยู่นะ ไม่ต้องลวกยากเลย ลาบหนูเนี่ยเขาว่าอยู่ต่อ ก็คือบ่ได้ ปิ้งย่า มัน ง มีข่อยหนูไว้อยู่ในเนี่ย นี่ เพราะว่าเตรียมหมกยกมาย่างดี ปิ้ง เนาะ เสียงเสียงเนาะ คนบ่เข้า อุ้ยตำบักหุ่ง แกน บดเจนอยู่ไหนบดเจน ไม่กินหยังกระแซบบอกพี่น้องแต่ น้ำให้ แต่อ้อมหนูสิงตาสวดใจบักหุ่งหน่อยนึงก็ยังอิ่มก็ยังแซ่บ เราจะไม่กินหมู ไม่ยังลูกใส่ผัก ไอ้ว่าน้ำ บ่ได้ซื้อเด้อหนูก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยบักกอก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าอ้อยมันถูกปีหน้า เศรษฐกิจ ตอนละ พอเพียง 700นึง700 800แล้วมีหยังก็กินอันนั้น นี่น้ำเออ เศรษฐกิจพอเพียง ของน้ำ อันนี้คือพลังงานคีบอ้อยย้ำอ้อยบอกเลยทั้งสาม เทียบกั อั น นนี้ย้ำอ้อยตรงอันนั้นย้ำอ้อยมุน คีบ คนละย้ เนี่ยหาผู้สาวให้มันได้เนี่ยมาทานได้มีเนี่ย โอ้ท่านมีอยากคนดอกเนี่ย เป็นงานเป็น งานเก่งขยัน ขยันตื่นเช้า เจ็บหลายจนน้ำต่ำซุ่มนะ บ่ใส่ตำสมเลย แบ่งกับเสียงให้แบ่งไป ำขยันเด้อ แบ่งไปพุ่นนู้นแบ่งไปถาดเป้ มันกินแล้ว จมให้ผมไว้แล้วตื่นตายยาตื่นสายผมก็ตื่นย้ำมาเลี้ยงไปแล้ว ข้าวกินข้าว กลับบ้านเนี่ยจะกลับค่ำดิ จะตื่นสายเด้อผมก็ตื่น6 โมงเลี้ยงไปแล้ว หาผู้สาวมันนะเด็กชายเกมไอหาหนูมาสั่นกับเด็กชายเกมตัว จะใช้อดนะ เด็กชายอดโอ้รุ่นนั้นบ่เด็กชายแล้ว มันจะล้ม ติดกระห้อนใส่กันพี่น้องเอ้ย เจ็บมันจ